long enough, if you can love me. I'll be just yours, you can hold me. สิ่งแรกที่ต้องเตรียมเลยคือผิวหน้าที่สะอาดค่ะหลังจากนั้นนุ่นจะเตรียมพื้นผิวด้วยเทอเรสทัวร์มารีนทินเทสมอยเจอร์ไรเซอร์ SPF 50ทาตัวเดียวก็พอค่ะทั้งใบหน้าและลำคอเพราะว่าลุคนี้เนี่ยต้องการผิวที่เนียนสะอาดแต่ว่าไม่โบ๊ะนะคะดูเหมือนไม่ได้รองพื้นหนามากค่ะนอกจากเป็นกันแดดที่ปรับสภาพสีผิวในตัวแล้วนะคะยังช่วยปรับให้ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติขึ้นด้วยค่ะหลังจากนั้นนุ่นจะใช้ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลเข้มนะคะที่นุ่นใช้เป็นของเมลินดานะทาฐานใต้คิ้วของตัวเองนะคะทั้งสองข้างเลยเสร็จแล้วเราก็จะใช้อายแชโดว์นะคะที่นุ่นใช้เป็นพาเลต The Nude พาเลตของ Maybelline นะคะใช้สีน้ำตาลกลางนะกับแป้งหัวตัดทาทั่วบริเวณพื้นที่คิ้วของเราเลยนะคะส่วนดั้งนะคะก็สามารถผสมสีได้เป็นน้ำตาลธรรมชาติตามที่ต้องการนะคะไล่ดั้งในส่วนของสันจมูกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้เนียนเรียบค่ะต่อมานะคะนุ่นจะใช้แปรงปัดขนคิ้วนะคะปัดทรงคิ้วนะให้ดูเป็นธรรมชาติขึ้นนะคะโดยการปัดขึ้นนะทำให้ขนคิ้วดูตั้งๆเป็นธรรมชาติค่ะส่วนเชดดิ้งนุ่นจะใช้บอนเซอร์ของ NYC ค่ะลงข้างแก้มข้างหน้าผากนะคะแล้วก็ลำคอรวมถึงใบหูด้วยค่ะเพื่อที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยเล็กขั้นสุดทาบัดออนสีแดงกล่ำทั่วบริเวณพวงแก้มทั้งสองข้างค่ะที่นุ่นใช้จะเป็นยี่ห้อคีโคมิลาโน่นะคะสี Treasure Rose ค่ะในส่วนของตานะคะนุ่นก็จะใช้ The Nude Palette เหมือนเดิมนะใช้สีน้ำตาลกลางนะคะที่ทาคิ้วเมื่อสักครู่ทาทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างค่ะเสร็จแล้วก็จะใช้แปรงเล็กๆแบนๆนะคะจุ่มสีเดิมขึ้นมานะแล้วก็ทาใต้ตาเล็กน้อยนะคะใช้สีน้ำตาลเข้มอมเทานะคะทาทับทั่วเปลือกตาอีกหนึ่งรอบค่ะหลังจากนั้นใช้อายแชโดว์สีดำด้านนะคะเน้นว่าเป็นสีดำด้านเท่านั้นนะทาบริเวณพับดวงตาเหมือนในคลิปเลยค่ะใช้อายแชโดว์สีดำด้านอันเดิมนะคะทาบริเวณอินไลเนอร์ด้านในของตาล่างทั้งหมดเลยค่ะใช้แปรงเบนนะคะค่อยๆเบนบริเวณเปลือกตาที่เราทาสีทั้งหมดไว้ให้สีดูนัวๆผสมกันค่ะต่อด้วยการทาเพนซิลอายไลเนอร์สีดำนะคะทั่วแอเรียทั้งอินไลเนอร์ด้านบนและล่างเลยค่ะหลังจากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์นะคะลักษณะจะเป็นชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะแล้วก็วิงหางออกไปนิดนึงค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะดัดขนตาเลยติดขนตานะคะขนตาที่นุ่นเลือกใช้คือ Cross Look B Wing Burr Love Burst ค่ะปัดมาสคาร่าทั้งขนตาบนและล่างค่ะขั้นตอนสุดท้ายปากค่ะนุ่นจะเริ่มด้วยการทาขอบปากด้วยดินสอเขียนขอบปากสีน้ำตาลของ NYX ค่ะสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะนั่นก็คือทาปากสีแดงแดงดำดำนะสีที่นุ่นใช้จะเป็นของ NYX Transylvania นะคะจะออกสีแดงแดงดำดำก่ำๆเลยนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ